กลุ่มกรุ๊ปจุลิปซูปุ่มไม้บางปอนเดบันปรับรันในขนมบันไดสังคมยูทูบยูทูบไม่ได้บ่ะยังในได้บ่ะยำบัดยำใบจมูกหนึ่งสกูให้จมูกหนึ่งป้งตีสามรวมจมูกหนึ่งมองไอ้มันหนุ่มมันซอมบ่ะกำลังทำงานจมูกยำตัวออกนี่บ่ะ let's go บายបាទឥឡូវខ្ញុំបានញ៉ាំបញ្ចប់ហើយกับពុកម៉ែបងប្អូនកុំភ្លេចបាទជួយចុច subscribe និងរូបកណ្ដឹងឲ្យខ្ញុំបានមើលផងបាទសូមអរគុណក៏សូមគោរពលា